ใกล้เทศกาลอีสเตอร์กันแล้วนะคะเทศกาลที่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังการเกิดใหม่และการให้อภัยซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นวันอาทิตย์ที่ชาวคริสตชนจะระลึกถึงการคืนพระชนของพระเยซูโดยเหตุการณ์ก่อนหน้าวันอีสเตอร์ก็คือ Good Friday หรือว่าวันที่พระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขนจนสิ้นพระชนนั่นเองค่ะโดยเราขอบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ความเชื่อของศาสนาใดซึ่งถึงแม้เราจะไม่ใช่ชาวคริสต์นะคะแต่เราก็ตั้งคำถามกับเหตุการณ์ต่างๆในศาสนาพุทธบ้านเราเองเหมือนกันโดยเราจะอิงจากความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักค่ะซึ่งในวันนี้สิ่งที่เราสงสัยมาตลอดก็คือพระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตัดเรื่องที่พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าหรือว่าเรื่องซูเปอร์เนเชอรัลต่างๆไปอะค่ะมนุษย์เราอะจะสามารถแบบมีสัญญาณชีพที่ต่ำจนเกือบตายแล้วทำให้คนเข้าใจผิดว่าตายแล้วเราเอาไปฝังแล้วได้ไหมเพราะยิ่งถ้าเป็นในสมัยที่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันยังไม่เจริญก้าวหน้าคนก็มักจะตีความเหตุการณ์ที่ตัวเองเห็นไปเป็นบอกโอ้ยซูเปอร์เนเชอรัลเหนือธรรมชาติก็เลยอยากจะรู้ว่าอันนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะเป็นกรณีเดียวกันและวันนี้เราก็ได้ค้นคว้าข้อมูลมาเพื่อตอบคำถามนี้กันค่ะการที่พระเยซูฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอบคำถามคนในยุคนั้นเรียกว่าเฮ้ยพระองค์นี่แหละคือพระบุตรของพระเจ้าตัวจริงเสียงจริงเลยซึ่งถ้าหากว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นคืนพระชนขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไม่เคยสิ้นพระชนเลยก็จะแปลได้ว่าความเชื่อในศาสนาคริสต์ก็จะเบสออนการโกหกด้วยเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยเราขอย้ำอีกรอบว่าเราไม่ได้จะลบหลู่หรือว่าอะไรแต่ว่าเนี้ยเราพูดตามสิ่งที่เราได้อ่านมาค่ะงั้นถ้าตัดเรื่องเหนือธรรมชาติออกไปก็จะเหลือเพียงแต่ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งทฤษฎีต่างๆที่ว่าพระเยซูไม่ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนอันเนี้ยก็จะเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Swoon Theory หรือว่าทฤษฎีที่ว่าพระเยซูจริงๆแค่หมดสติไปชั่วครู่เท่านั้นถ้าอย่างนั้นเรามาดูเหตุผลสนับสนุนถึงความเป็นไปได้ที่ว่าพระเยซูจะรอดตายจากการตรึงกางเขนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันกับเหตุผลที่สนับสนุนว่าพระองค์ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะคือจริงๆมันมีเหตุผลเยอะแยะมากมายที่เอามา support Swoon Theory นะคะแต่ว่าเราจะดึงมาแค่2เหตุผลหลักๆนะคะก็คือลำดับแรกเลยระยะเวลาที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนค่อนข้างสั้นเพราะว่าโดยตามพระคัมภีร์ค่ะพระเยซูถูกตรึงกางเขนตอน9 โมงเช้าและสิ้นพระชนม์ในช่วงบ่าย3 โมงของวันเดียวกันซึ่งรวมเวลาทั้งหมดค่ะมันแค่6 ชั่วโมงเองซึ่งแม้แต่ Pontius Pilate ผู้ซึ่งรับผิดชอบในการประหารพระเยซูเองก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าทำไมพระเยซูถึงสิ้นพระชนม์เร็วจังเพราะว่าโดยปกติค่ะนักโทษที่ถูกตรึงกางเขนจะใช้เวลาประมาณ 2-4 วันหรือว่าบางรายอาจนานถึง9 วันด้วยค่ะกว่าจะสิ้นใจก็คือทรมานมากๆไปเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะระยะเวลาที่ว่าก็ขึ้นอยู่กับวิธีตรึงกางเขนค่ะซึ่งโดยวิธีทั่วไปมันจะเป็นการมัดข้อมือมัดข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยไว้กับกางเขนซึ่งข้อสงสัยเนี้ยมันเกิดมาจากว่าไม่มีส่วนไหนในพระคัมภีร์เลยที่พูดถึงการที่พระเยซูถูกตอกตะปูตรึงไว้กับไม้กางเขนแต่กลับถูกพูดถึงจากสภาพร่างกายของพระเยซูเมื่อฟื้นคืนชีพค่ะว่ามีบาดแผลถูกตอกที่ข้อมือและเท้าค่ะมาต่อกันที่ข้อที่2นะคะก็คือไม่มีพยานพบเห็นพระเยซูตอนสิ้นพระชนม์ค่ะโดยผู้ที่มารับศพของพระเยซูก็คือชายมั่งคั่งคนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูชื่อว่า Joseph of Arimathea ซึ่งรับร่างของพระเยซูมาจาก Pontius Pilate โดยเขามาพร้อมกับแพทย์ที่ชื่อว่า Nicodemus หลังจากนั้นก็รีบห่อศพแล้วก็ฝังอย่างเร็วที่สุดตามธรรมเนียมของยิวค่ะซึ่งการที่มีสาวกมั่งคั่งนี่แหละค่ะและการจัดศพอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นที่มาของทฤษฎีว่าจริงๆพระองค์จะแค่สลบไปชั่วครู่เท่านั้นแหละโดย Nicodemus เนี่ยเขาเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านการรักษามากและเขาเห็นทั้งเลือดทั้งของเหลวไหลออกมาจากแผลที่ถูกหอกแทงก็รู้เลยว่าเฮ้ยพระเยซูยังไม่ตายเพราะว่าถ้าตายแล้วมันจะไม่มีอาการอย่างนี้จากนั้นนะคะเขาก็ได้ทำการรักษาพระเยซูต่อด้วยเครื่องเทศแล้วก็ยาเพื่อไม่ให้อาการทรุดไปกว่านี้ค่ะแล้วก็ยังมีการผายปอดให้พระเยซูอีกด้วยโดยจากแหล่งที่มาที่เราได้ไปอ่านมาเนี่ยค่ะเขาอธิบายไว้ว่าการที่ถูกหอกแทงจุดนั้นตรงแถวซี่โครงแทงขึ้นมาค่ะถ้าใครไปดูรูปปั้นพระเยซูก็จะเห็นรอยแผลนั้นค่ะจริงๆแล้วเป็นการช่วยพระเยซูอาการดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหายใจลำบากจากการมีเลือดออกในถุงเยื่อหุ้มหัวใจอันนี้มันจะต้องใช้เข็มขนาดใหญ่เพื่อเจาะเอาของเหลวออกมาค่ะหลังจากนั้นก็พาพระเยซูไปพักฟื้นที่บ้านใกล้ๆแถวนั้นที่ไม่สะดุดตามากนักแล้วก็สร้างไว้คล้ายๆหลุมศพด้วยทำไมไม่เป็นมงคลเลยสร้างบ้านไว้คล้ายหลุมศพแถมเรื่องการตรึงกางเขนนิดนึงค่ะก็คือถ้าโดนตะปูเจาะที่ข้อมือจริงๆเนี่ยก็อาจจะเจาะโดนตรงระหว่างกระดูกข้อมือซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นไปได้ว่าพระเยซูจะยังสามารถซัพพอร์ตน้ำหนักตัวเองเอาไว้ได้ซึ่งอันนี้มันต่างกันว่าถ้าถูกตอกที่มือเนี่ยเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ค่ะแล้วก็ที่เท้าเช่นกันค่ะถ้าถูกตะปูตอกเข้าไประหว่างกระดูกตรงเท้าค่ะก็จะสามารถซัพพอร์ตได้และการตอกแบบนี้ก็จะทำให้เสียเลือดน้อยด้วยแต่ฐานโรมันจะมานั่งเล็งเลยว่าต้องเจาะตรงไหนถึงจะรอดเขาก็จะเจาะไปไหมซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้ค่ะมาต่อกันที่เหตุผลที่สนับสนุนว่าพระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะซึ่งจริงๆมันมีเยอะมากๆแบบเยอะมากแต่ว่าเราก็ขอดึงมาแค่6ข้อก่อนละกันนะคะข้อแรกนะคะพระเยซูถูกตรึงกางเขนจนตายในข้อนี้มีทั้งหลักฐานจากฝั่งคริสเตียนและฝั่งที่ไม่ใช่คริสเตียนค่ะว่าพระองค์ถูกตรึงกางเขนจนสิ้นพระชนม์จริงๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันทีหลังนะคะว่าสภาพร่างกายของพระเยซูในช่วงเวลานั้นเป็นประมาณไหนยังไงบ้าง
ข้อที่2นะคะพระศพของพระองค์ถูกฝังในหลุมหรือว่าในถ้ำฝังศพเนี่ยแหละที่ถูกพบว่าว่างเปล่าในอีก2วันให้หลังค่ะซึ่งทฤษฎีที่เชื่อกันแพร่หลายก็คือโจเซฟ of Arimathea เนี่ยเป็นผู้ที่นำพระศพของพระเยซูไปฝังซึ่งทฤษฎีนี้ได้รับความเชื่ออย่างแพร่หลายในเชิงประวัติศาสตร์มากเพราะว่ามันมาจากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้นก็คือคัมภีร์นั่นเองค่ะโดยก่อนที่จะฝังก็จะต้องห่อพระศพด้วยผ้าก่อนแล้วก็ยังมีเครื่องหอมเครื่องเทศต่างๆอีกมากมายซึ่งผู้ที่ห่อก็จะต้องตรวจสอบให้แน่ใจไหมว่าพระเยซูสิ้นพระชนไม่หายใจแล้วจริงๆถึงจะเริ่มกระบวนการนะคะโดยตามบันทึกนะคะแมรี่แมกดาลีนก็เป็นผู้พบหลุมศพที่ว่างเปล่าเป็นคนแรกซึ่งตรงนี้มันก็มีข้อโต้แย้งมาอีกค่ะว่า 1. สาวกของพระเยซูแอบขโมยพระศพออกมาเงียบๆหรือเปล่า 2. เขาไปผิดหลุมหรือเปล่าแต่ต่อให้พระเยซูมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแต่ว่าทั้งผ้าห่อศพทั้งหินที่ปิดปากถ้ำฝังศพคือมันก็ไม่ใช่ว่าจะออกมาได้ด้วยตัวคนเดียวอะค่ะและพระเยซูที่มีสภาพร่างกายที่บอบช้ำไปหมดไม่มีทางออกมาไหวด้วยสภาพนั้นได้แน่ๆค่ะมาต่อกันที่ข้อ3ค่ะสาวกของพระเยซูได้พบเห็นแล้วก็ประสบด้วยตัวเองกับการเจอพระเยซูที่ฟื้นคืนพระชนแล้วซึ่งตรงนี้ก็มีข้อโต้แย้งว่าสาวกของพระเยซูทั้งหมดเนี่ยอุปทานหมู่กับภาพลวงตาหรือเปล่าแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่แค่ภาพลวงตาค่ะเพราะว่าสาวกคนหนึ่งที่ชื่อโทมัสนะคะก็ได้สัมผัสกับพระองค์เองอีกด้วยโดยจิ้มไปที่แผลที่ถูกหอกแทงค่ะว่านี่คือพระองค์จริงๆนี่คือตัวจริงเสียงจริงข้อ4ผ้าห่อพระศพของพระเยซูหรือว่าผ้าห่อศพแห่งตูรินนั่นเองซึ่งอันนี้มันจะเป็นผ้าลินินผืนที่ปรากฏภาพเนกาทีฟแสดงรูปมนุษย์ผู้ชายที่มีหนวดเข้าคล้ายพระเยซูที่เรารู้จักกันนะคะและถึงแม้ข้อนี้จะไม่ได้รับการคอนเฟิร์มนะคะแต่ก็มีการพูดถึงอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวและในปี 1988นะคะก็มีการวิเคราะห์ทางคาร์บอนรังสีออกมาพบว่าผ้าห่อศพเนี่ยมาจากยุคกลางก็คือศตวรรษที่ 13-14 นั่นเองแล้วก็ยังมีการถกเถียงนู่นนี่นั่นมาเรื่อยมาระหว่างนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักวิชาการไบเบิลนะคะเอาเป็นว่าข้อ4เนี่ยแถมไม่สนุกเล่นละกันเพราะว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้ค่ะว่าเป็นผ้าห่อพระศพของพระเยซูของจริงหรือว่าของปลอมก็เป็นที่ถกเถียงกันเรื่อยมาค่ะข้อ5ทหารโรมันเป็นผู้ส่งมอบร่างของพระเยซูให้กับโจเซฟเองซึ่งพวกเขาก็คงไม่ทำอย่างนั้นถ้าพระเยซูไม่ได้ตายแล้วจริงๆก็คือพระเยซูตอนนั้นก็ถือว่าเป็นอาชญากรในยุคนั้นสำหรับพวกโรมันซึ่งทหารที่ได้รับคำสั่งมาคือต้องแบบ make sure ว่าคนนี้ตายแล้วจริงๆถึงจะเสร็จสิ้นภารกิจข้อ6สภาพร่างกายของพระเยซูที่ถ้าหากรอดมาได้ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่รอดแล้วคงไม่สามารถปรากฏตัวอย่างสมบูรณ์ต่อหน้าเหล่าสาวกในวันอีสเตอร์ได้ค่ะทีนี้เรามาดูสภาพร่างกายของพระเยซูตอนถูกตรึงกางเขนกันค่ะพระเยซูนะคะผ่านการไต่สวนถูกชกถูกเฆี่ยนตีรวมถึงการต้องเดินเป็นระยะทางไกลมันทำให้สภาพร่างกายของพระเยซูตอนถูกตรึงกางเขนนั้นทั้งเหนื่อยทั้งบอบช้ำไปหมดแล้วมือและเท้านะคะก็ถูกตรึงด้วยตะปูยาวประมาณ 5-7 นิ้วแล้วก็ถูกตรึงไว้6ชั่วโมงค่อยสิ้นพระชนแล้วการถูกตะปูตรึงไว้เนี่ยค่ะเส้นประสาทหลักตรงนั้นก็จะถูกทำลายด้วยแล้วร่างกายก็ต้องใช้พลังมากเพื่อที่จะหายใจเพราะว่ามีแค่มือ2ข้างที่ถูกตรึงอยู่เท่านั้นนะคะที่กำลังรับน้ำหนักของร่างกายอยู่ส่วนขาก็อยู่ในลักษณะที่งอซึ่งถ้าคนเราจะหายใจได้ก็จะต้องออกแรงยันขาขึ้นมาซึ่งถ้าใครไม่เชื่อนะคะลองไปห้อยโหนอยู่กับต้นไม้ดูแล้วจะพบว่ามันหายใจลำบากจริงๆค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะนำไปสู่สภาวะที่ร่างกายขาดอากาศหายใจต่อมาค่ะนอกจากนี้สภาพร่างกายของพระองค์ก็อยู่ในภาวะเสียเลือดปริมาณมากนะคะซึ่งถามว่าประมาณไหนก็ประมาณ 1/4 หรือว่า 3/4 ของร่างกายได้แล้วซึ่งอันนี้มันสามารถนำไปสู่ภาวะที่ร่างกายช็อกจากการเสียเลือดมากซึ่งจะเกิดกับผู้ที่เสียเลือดมากจนใกล้จะเสียชีวิตแล้วค่ะและในตอนสุดท้ายพระองค์ก็อาจมีอาการชักร่วมด้วยซึ่งเกิดจากริ่มเลือดในเส้นเลือดแดงซึ่งนำเลือดกลับไปเลี้ยงหัวใจค่ะและหลังจากสลบไปซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าจริงๆก็คือตายไปแล้วล่ะตอนนั้นทหารโรมันก็แทงหอกเข้าไปแถวซี่โครงขวานะคะซึ่งก็เป็นไปได้ว่าปลายหอกเนี้ยไปโดนทั้งปอดแล้วก็หัวใจด้วยซึ่งพอแทงเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยตรงอกมันก็จะเป็นรูถูกไหมทำให้มีทั้งเลือดทั้งของเหลวไหลออกมาจากรูนั้นโดยการที่มีทั้งเลือดและของเหลวไหลออกมาเนี่ยก็สามารถบ่งบอกได้ว่าพระเยซูณตอนนั้นขาดอากาศหายใจไปแล้วซึ่งนี่แหละเป็นจุดที่บ่งบอกว่าจริงๆพระเยซูอาจจะสิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่ก่อนโดนหอกแทงแล้วก็ได้จากสภาพร่างกายที่ได้อธิบายไปทั้งหมดนี้นะคะในทางการแพทย์ก็สามารถสรุปได้แล้วแหละว่าพระเยซูได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนจริงๆและด้วยร่างกายแบบนั้นนะคะก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมาปรากฏตัวต่อหน้าสาวกในสภาพที่สมบูรณ์ได้แต่ว่าควรจะนอนพักอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดต่างหากจริงๆยังมีทฤษฎีต่างๆอีกมากมายไม่จบไม่สิ้นของซูน theory นะคะรวมไปถึงการถกเถียงเรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่นพระเยซูอาจไม่เคยถูกตรึงกางเขนเลยก็ได้แต่เป็นการแปลความถอดความออกมาผิดค่ะก็ว่ากันไปแต่ยังไงก็ตามนะคะเราไม่สามารถเอาทั้งหมดมาเล่าในคลิปเดียวได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านต่อกันได้เลยนะคะแล้วถ้าใครที่มีความรู้ทางการแพทย์ก็น่าจะอ่านและเข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะถ้าใครที่มีข้อมูลนอกเหนือจากนี้ก็อย่าลืมมาแบ่งปันให้คนที่สงสัยฟังกันด้วยนะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในคลิปนี้เนื้อหาไม่ถูกต้องอะไรยังไงเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ต่างๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ